ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดหน้าป่าพงก็ทุก15วันนะทุก15วันจะลงอุโบสถก็คือสวดทบทวนศีลที่เรียกว่าปาติโมกข์นะในศีล3กลุ่มเนี่ยนะกลุ่มแรกเรียกว่าสัมปันนศีลากลุ่มที่2เรียกว่าสัมปันนปาติโมกขาปาติโมกขะสังวรสังวุตากลุ่มที่3ก็เรียกว่าอาจาระโคจรสัมปันนาแต่พระมหากัสสปะเนี่ยจะทูลพระศาสดาบอกว่าเวลามีสิกขาบทมากเนี่ยพระอรหันต์น้อยลงพระศาสดาก็ไม่เป็นไรนะแต่พระสัทธรรมตั้งมั่นนะจะต้องคำนึงเรื่องการรักษาเนื้อธรรมไว้ก่อนการรักษาเนื้อธรรมดังนั้นพระธรรมวินัยที่พระองค์บัญญัติไว้เนี่ยก็จะเหมือนดอกไม้ที่กระจายกันอยู่แต่ถ้าเอามาเรียงร้อยเป็นพวงมาลัยก็จะอยู่รวมเป็นกลุ่มก้อนกันได้เรียบร้อยงดงามก็ตัววินัยเนี่ยจะเป็นตัวที่เหมือนเรียงร้อยดอกไม้ทั้งหมดไม่งั้นเนื้อธรรมเนี่ยก็จะไม่มีใครสืบทอดต่อเพราะว่าคนสืบทอดต่อไม่มีก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญอยู่เหมือนกันแล้วก็ถ้าทำได้ดีเนี่ยก็จะละสังโยชน์ไปได้ถึง7ข้อนะแต่ความสำคัญก็คือตัวเนื้อธรรมสำคัญที่สุดที่เราต้องสนใจแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติอย่างที่พระศาสดาบอกว่าธรรมที่เป็นเหตุให้อนัตตสัญญาปรากฏเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจว่าถ้าเราสร้างเหตุอย่างเงี้ยเราจะเข้าใจอนัตตาดังนั้นถ้าคนไม่สร้างเหตุแบบนี้ความเข้าใจในอนัตตาก็จะไม่ชัดนะดังนั้นเวลาจะเข้าใจคำว่าอนัตตาเนี่ยไม่ได้ไปพิจารณาเรื่องภาษาการผสมคำอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะพระศาสดาไม่ได้เคยอธิบายแบบนั้นแต่จะบอกเรื่องของเหตุปัจจัยของอนัตตาเหตุปัจจัยของอนัตตาว่าสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นจะต้องมีอาการอย่างไรก็คือจะต้องมีอาการอนิจจังไม่เที่ยงต้องมีอาการทุกขังทุกขังทุกเขทุกขาลักษณะของความเป็นทุกข์ก็คือความที่มันแตกสลายเมื่อมันแปลเปลี่ยนแล้วมันแตกสลายสิ่งนั้นจะเป็นอนัตตาดังนั้นสิ่งที่เป็นอนัตตาเกิดมาจากสิ่งที่แปรเปลี่ยนเกิดมาจากสิ่งที่แตกสลายพระองค์จึงบอกว่ารูปเป็นอนัตตาถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซร้รูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธอาพาธก็คือความเสื่อมแต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธความอาพาธเป็นเหตุของความเป็นอนัตตาตนมีตัวตนมีขึ้นมาพอมีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือความแปรเปลี่ยนดังนั้นสิ่งที่แปรเปลี่ยนเนี่ยพระองค์บอกมันจะนำไปสู่ความเป็นอนัตตาจากนั้นเนี่ยอีกอันหนึ่งพระองค์ก็ผูกอนัตตากับทุกขังความเป็นทุกข์ทุกเขอนัตตสัญญาสิ่งใดเป็นทุกข์เนี่ยสิ่งนั้นเป็นอนัตตาหรือเวลาเราเห็นทุกขสัญญามากๆเนี่ย
อนัตตสัญญาก็จะมั่นคงเห็นความดับความดับความดับเรื่อยๆอันนี้พระองค์เลยให้เราเนี่ยเห็นในภายในใจของเราเนี่ยถึงความดับไปของอารมณ์ความดับไปของธรรมชาติซึ่งมันปรากฏอยู่ให้เห็นตลอดเวลาปรากฏให้เห็นตลอดเรารู้อะไรขึ้นมาในใจอันนึงเนี่ยดูไปสักพักนึงเดี๋ยวมันจะหายไปนั่นน่ะขณะที่มันหายไปนะมันดับไปแล้วนะนั่นนะอันนี้เป็นการเห็นอาทีนวะเรียกว่าเป็นการเห็นโทษการเห็นโทษเนี่ยบางทีเรามองมุมแบบคล้ายๆรูปเนี่ยรูปโทษของรูปมันคือความเน่าเปื่อยความแตกสลายอะไรหรือโทษของอาหารความบูดเน่าความแตกสลายอุจจาระปัสสาวะอย่างนี้แต่นามธรรมมันไม่เหมือนอย่างนั้นมันคือความหมดไปนะนั่นคือโทษของนามธรรมการเห็นโทษในที่นี้เนี่ยจะถอนความเห็นผิดในเรื่องของตัวตนที่แท้จริงถาวรเที่ยงแท้เพราะเราต้องการความเที่ยงแท้ไงเราไม่ต้องการความไม่เที่ยงแท้แต่ถ้าสิ่งใดมันมีอาการอย่างเงี้ยมีคุณลักษณะอย่างเงี้ยนั่นแหละมันเป็นความไม่เที่ยงแท้และมันนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าอนัตตาดังนั้นอนัตตามันก็คือตัวตนที่มีขึ้นมาชั่วคราวตาเนี่ยก็คือตนตัวนะตัวตนเนี่ยปรากฏดังนั้นตัวตนเนี่ยมันปรากฏเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเริ่มจากการเกิดดังนั้นการเห็นเกิดกับการเห็นดับเนี่ยสองอันก็เป็นเหตุของอนัตตาอีกเหมือนกันพอเราเห็นเกิดเห็นดับคู่กันเนี่ยเราจะเข้าใจอนัตตาแล้วว่าตัวตนเนี่ยมันมีขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วหมดไปจะว่าไม่มีก็ไม่ใช่จะว่ามีจริงก็ไม่ใช่มันจะมีที่เรียกว่าสัสสตทิฏฐิว่าสิ่งที่เกิดเนี่ยเที่ยงสมณพราหมณ์บางพวกเนี่ยเขานั่งสมาธิเขามีความเพียรเผากิเลสเขานั่งสมาธิไปได้แล้วเขาไปเห็นอดีตเขาเห็นเทวดาบางพวกตายลงมาบางพวกยังไม่ตายพวกที่ยังไม่ตายเขานึกว่าเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ก็เลยมีทิฏฐิหรือความเห็นว่าสิ่งที่เกิดบางอย่างเนี่ยเที่ยงแล้วสิ่งที่เกิดบางอย่างไม่เที่ยงลักษณะอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของสัสสตทิฏฐิเวลาฟังคำสอนพวกเนี้ยเหมือนกับจะใช่ว่าของที่เที่ยงแท้มีนะแต่เวลาเขาบอกของเที่ยงแท้มีเนี่ยเขาบอกจากของที่มีการเกิดปรากฏซึ่งมันคือความเข้าใจผิดเนี่ยดังนั้นเวลาอ่านคำของพระศาสดาที่พูดถึงทิฏฐิของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นในเรื่องของทิฏฐิ62ความเห็น62แบบในโลกเนี่ยบางทีเราอ่านก็จะมองว่าก็มันก็ถูกนะมันต้องมีของเที่ยงมันทำไมไม่เหมือนกับของพระเจ้าแต่มันมาจากอะไรของเที่ยงที่เขาบอกว่าเที่ยงเนี่ยเขาไปหมายถึงสิ่งที่เกิดแล้วมันเที่ยงแล้วเขาบอกว่ามีซึ่งพระเจ้าบอกผิดนะไม่มีอะไรก็ตามถ้ามีการเกิดปรากฏต้องมีเสื่อมและต้องมีดับอันนี้เป็นธรรมชาติเลย ดังนั้นผู้ที่ไม่เห็นเงื่อนปลายของธรรมชาติเหล่านี้ก็จะไปมองว่าสิ่งที่มีการเกิดปรากฏแล้วเที่ยงเนี่ยมีอย่างพวก พวกพรหมบางพวกที่เขามีอายุยืนมากแล้วเขามองความตายไม่ออกเขาก็มองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เที่ยงยั่งยืนไม่แปรผันแค่พรหมกายิกาอายุ1 กับ
เทวดาปุถุชนที่เป็นพรหมกายิกายังคิดว่าตัวเองเที่ยงแท้เลยเพราะอายุมันยืนยาวมากดังนั้นพวกเทวดาที่อายุ 20,000 กับ 40,000 กับ 60,000 กับนี่ยิ่งมองไม่เห็นเรื่องความตายพระศาสดาจึงบอกว่าพวกเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากเนี่ยไม่ใช่โอกาสไม่ใช่ฐานะในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นะประพฤติปฏิบัติไม่ได้นะเอาเรื่องความไม่เที่ยงไปพูดเนี่ยมองไม่ออกมองไม่เห็นต้องอายุเป็นระดับเป็นกัปนะแต่ถ้า 60,000 ปีนี่มันก็นานนะอันนี้เขายังพูดเรื่องไม่เที่ยงกันอยู่นะ 60,000 ปี60,000 ปี 80,000 ปีนี่ยังมีพูดเรื่องความไม่เที่ยงแต่พอเป็นกัปแล้วเนี่ยพระศาสดาบอกมันนับปีไม่ไหวละนับปีไม่ได้ทีนี้เหตุของอนัตตสัญญามีอะไรอีกเหตุของอนัตตสัญญาก็จะมีอตมยตานะซึ่งจริงๆก็คือพื้นฐานตัวไม่เที่ยงนั่นแหละนะเพราะอตมยตาก็เป็นคำเหมือนสรุปก้อนของอาการสัจจะความจริงตรงนี้มีอะไรมีก้อนของอะไรบ้างก้อนของความไม่เที่ยงคืออนิจจังก้อนของความแปรปรวนวิปริณามะก้อนของความจางคลายคือวิราคะก้อนของความดับคือนิโรธะเนี่ยสิ่งใดก็ตามที่มันมีความไม่เที่ยงความแปรปรวนความจางคลายความดับอันเนี้ยรวมแล้วเรียกอตมยตามันคืออตมยตาแทนด้วยคำเดียว4 คำนี้จะแทนด้วย2 คำก็ได้คือเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงกับเป็นทุกข์นะแทนด้วย2 คำแล้วใน2 คำนี้แทนด้วยคำหนึ่งก่อนไปถึงอตมยตาก็คือแทนด้วยคำว่าวิปริณามธรรมาธรรมที่มีความแปรปรวนผืนนาทั้งหมดเป็นธรรมที่มีความแปรปรวนทั้งสิ้นผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดี3 ธาตุเนี่ย3 ธาตุ3 ภพกามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุกามภพรูปภพอรูปภพล้วนเป็นวิปริณามธรรมาธรรมที่มีความแปรปรวนดังนั้นการมาผุดเกิดในผืนนา3 ผืนเนี่ยยังไงก็ต้องได้ความตายแต่ก่อนเราอยากเป็นเทวดาเพราะเราไม่รู้ว่าเทวดาก็ตายได้แต่ถ้าเรารู้ว่าเทวดาก็แก่เจ็บตายแบบพวกเรามันก็ไม่ได้มีอะไรต่างกันเรา100 ปีมนุษย์เขา100 ปีทิพย์1,000 ปีทิพย์นะเขามีอายุไขนานแต่ก็มีปลายทางมีที่แก่ที่เจ็บที่ตายปัญหาคือตรงเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่ชาวพุทธส่วนมากน่าจะไม่เคยรู้เพราะเราเองก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าเทวดามีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาถ้าเราไม่เจอพระสูตรต่างๆว่าพระเจ้าตรัสว่าท้าวเวสปจิตติจอมสูรป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนักหรือท้าวสักกะเทวราชก็ป่วยเป็นไข้เทวดาก็ป่วยนะแล้วสภาพของความเป็นทิพย์เวลามันป่วยคงจะสาหัสอยู่เหมือนกันนะแล้วเราก็สังเกตว่าเขาป่วยนานไหมเขาป่วย 2-3 วัน 2-3 วันของดาวดึงส์ก็คือ300 ปีเพราะวันละ100 ปีของเราป่วย5 วัน10 วันยังแย่นะของเขาป่วยนี่3 วัน300 ปีแล้วไม่รู้พวกพรหมพวกอะไรถ้าป่วยขึ้นมานี่โอ้จะเล่นเป็นพันปีหรือเปล่านี่ทรมานกันยาวเทวดาถึงเข็ดเหมือนกันนะเทวดานี่เลยอยากเกิดเป็นมนุษย์ไงอธิษฐานขอให้เกิดเป็นมนุษย์กัน
คงจะมีเรื่องทุกข์บ้างแหละนะเป็นเทวดาเนี่ยนะได้ความเลิศในบางเรื่องแต่ก็คงจะทุกข์ในบางเรื่องเพราะพระศาสดาบอกท่านมองไม่เห็นใครในโลกที่ไม่มีความทุกข์นะเว้นพระหลานขีณาสพแสดงว่าเทวดาก็คงไม่เหลือหรอกนะก็จะต้องมีความทุกข์บ้างแต่จะเป็นแบบใดเท่านั้น ดังนั้นคำพวกนี้ต้องใช้หลักของปฏิจจสมุปบาทโธมาเป็นตัวอธิบายเนี่ยจะง่ายจะเข้าใจง่ายเพราะว่ามันเป็นหลักเหตุผลว่านี้มีนี้มีเพราะอาศัยอันนี้เหมือนเมฆมีเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีฝนมาฝนมันมาจากเมฆเมฆมันมาจากอะไรก็ไล่เหตุปัจจัยไปไงใช่ไหมนั่นน่ะเหตุปัจจัยชัดๆอย่างเงี้ยก้อนน้ำแข็งตั้งอยู่แห้งๆเนี่ยมาปุ๊บมันเป็นน้ำน้ำมาจากไหนน้ำมาจากก้อนน้ำแข็งนะเป็นเพราะอะไรเอามันละลายนี่ไงเหตุปัจจัยค่อยๆไล่เหตุอนัตตามาจากไหนมาจากแตกสลายมาจากไหนก็มันเสื่อมไงแล้วเสื่อมมาจากไหนก็มันเกิดไงแล้วเกิดมาจากไหนก็มันมีที่เกิดไงแล้วที่เกิดมาจากไหนก็เพราะมันมีอาการเข้าไปยึดไงพอเข้าไปยึดเนี่ยมันก็เลยมีสถานที่ที่มันไปยึดแล้วยึดมีเพราะอะไรยึดมีเพราะอยากก็เลยโน้มเข้าไปหาไปยึดนะแล้วอยากมีเพราะอะไรก็เพราะพอใจมีเพราะอะไรเพราะผัสสะสัมผัสมันกระทบแล้วสัมผัสมีเพราะอะไรมันมีอายตนะไงมันมีตามีรูปมีหูมีเสียงเป็นคู่นะไล่อายตนะสลายนะเนี่ยในนอกมันเอามาจากอะไรมาจากนามรูปแล้วนามรูปมันมาจากอะไรวิญญาณไปรู้แล้ววิญญาณมาจากอะไรสังขารปรุงแต่งแล้วสังขารปรุงแต่งเพราะอะไรอวิชชาไม่รู้เห็นไหมไล่เหตุปัจจัยเนี่ยปฏิจจสมุปบาทโธเนี่ยไล่เหตุปัจจัยของความมีของสรรพสิ่งต่างๆในโลกว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดและเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับโสดาบันเนี่ยผู้เจ้าบอกเลยโสดาบันก็จะหยิบเรื่องนี้มาใคร่ควรใครใคร่ควรเรื่องนี้นี่ใช้ได้แล้วคำว่าเพราะอะไรมีหรือว่าสิ่งนี้มีคำว่าสิ่งนี้มันคืออะไรทุกเรื่องเลยเรานำมาใคร่ควรได้หมดอย่างเช่นเวลา เรามีความทุกข์เราก็สาวเหตุเราทุกข์เพราะอะไรเราคิดเรื่องนี้คิดเพราะอะไรคิดเรื่องนี้เพราะว่ามีผัสสะมากระทบตรงนี้เราก็เลยคิดปรุงตรงนี้ก็ไล่สาวเหตุของทุกข์ถ้าเราไม่ยึดผัสสะโดยความเป็นตัวตนมันก็ไม่มีอะไรเนาะแค่เสียงมากระทบหูนะปรุงไปละใช่ไหมปรุงอันนี้เพราะอะไรพอปรุงนี้เราทุกข์ใช่ไหมทุกข์เพราะปรุงอันนี้เพราะว่าเสียงนินทามากระทบหูใช่ไหมมันก็แค่เสียงกับหูมากระทบกันนะแล้วก็ค่อยไล่สาเหตุแล้วเสียงใครหูใครล่ะใช่ไหม หูเราเหรอนะก็ไม่ใช่ของเรามันดินน้ำไฟลมใช่ไหมเป็นของเราประกาศได้เราว่า100 กว่าปีก็ตายละใช่ไหมพอมีเราก็มีเขาไงมีเขาก็มีของเรามีของเขาดังนั้นโดยหลักๆพื้นฐานพระเจ้าจึงให้เราพิจารณาอะไรพิจารณากายแยกกายออกเป็นธาตุ4ดินน้ำไฟลมแยกออกไปแยกเป็นอายตนะว่าเป็นเพียงสิ่งที่ประกอบกันขึ้นแล้วมันก็จะหมดไปไม่มีของใครเป็นของเราโดยสมมุติถ้าตัวเราไม่มีเนี่ยอันนี้โล่งเลยจะโล่งไปเยอะตาเห็นรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นก็สบายมากอุเบกขาได้หมดนะและเป็นอุเบกขาที่มีปัญญานะเป็นอุเบกขาเนกขัมมะละประกอบด้วยปัญญาเห็นความไม่เที่ยงแล้วเห็นไหมว่าอริยสัจสี่หรือความไม่เที่ยง
ความแตกสลายหมดไปความเป็นอนัตตาเนี่ยมันต้องหยิบมาใช้ตลอดเวลาเลยถ้าเราเผลอไม่เอาเรื่องพวกนี้มาใช้เมื่อไหร่เนี่ยความทุกข์เกิดทันทีเพราะว่ามันจะเกิดความยึดมั่นถือมั่นพระศาสดาจึงบอกว่าในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดๆที่เมื่อเราเข้าไปยึดถืออยู่จักเป็นผู้หาโทษไม่ได้ยึดอะไรปุ๊บเป็นโทษทันทีเลยดังนั้นเวลาเรายึดถืออะไรเนี่ยยึดแต่พอดีหลวมๆนะอย่าไปยึดมั่นถ้ายึดแน่นไม่ปล่อยไม่เห็นความไม่เที่ยงความดับเนี่ยมาละเตรียมตัวทุกข์ได้เลยยึดบ้านพังก็ทุกข์ยึดรถพังก็ทุกข์ยึดคนตายก็ทุกข์คนเจ็บคนป่วยก็ทุกข์นะยึดทรัพย์สมบัติหมดไปก็ทุกข์นะยึดอะไรไม่ได้เป็นสมมุติกันทั้งนั้นเลยยศก็สมมุติตระกูลสูงตระกูลต่ำก็สมมุติในพระสูตรที่พระศาสดาไล่เลียงตั้งแต่เรื่องของความเป็นผู้มีตระกูลสูงความเป็นผู้มีตระกูลมีโภคะมากตระกูลมีโภคะโอฬารตระกูลมียศนะเป็นผู้พหูสูตรเป็นผู้ที่กัดเกลากิเลสเป็นผู้ที่มีสมาธิมีปัญญาสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดมานะได้ทั้งหมดเลยเอาไปยกตนข่มผู้อื่นได้ทั้งสิ้นนะพระศาสดาก็เลยให้เห็นความไม่เที่ยงของสิ่งเหล่านี้พอเห็นความไม่เที่ยงเนี่ยมันอยู่กับเราก็จริงแต่เราเห็นความไม่เที่ยงเราก็จะได้ไม่ยึดมันอันนี้คือประโยชน์ที่เราจะได้รับนะทีนี้อนัตตสัญญาปรากฏแล้วยังไงพอรู้ว่าตัวตนเนี่ยมันมีขึ้นมาชั่วคราวนั่นแสดงว่าเรารู้แล้วล่ะว่าสิ่งที่มันเป็นอนัตตาเนี่ยมันไม่ใช่เราก็จะเริ่มเข้าใจเพราะว่าเราเห็นความเป็นอนัตตาของมันเราเห็นตัวตนที่มันมีขึ้นแปรเปลี่ยนแล้วก็ดับไปผู้ที่เห็นไม่ได้ดับไปตามนั้นเวลาเราอยู่กับลมหายใจเข้าออกหลุดไปคิดกลับมาลมความคิดเกิดความคิดดับรูปเกิดรูปดับความคิดใหม่เกิดความคิดใหม่ดับแต่เราก็สังเกตเห็นมันอยู่ผู้ที่สังเกตเนี่ยตัวเนี้ยเราถอยเข้าไปไม่ถึงมันสักทีแต่เราสิ่งเนี้ยก็เป็นสภาพของเราอยู่แต่มันเป็นสภาพของเราชั่วนิดเดียวแล้วเราก็ไปยึดของปลอมต่อเราก็เลยดำรงอยู่ในสภาพที่ไม่ตายสภาพเดิมเนี่ยไม่ได้สักทีก็เลยต้องคอยแบบป้อนข้อมูลน่ะป้อนสัญญาป้อนอนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญาเรื่อยๆเพื่อให้อะไรเพื่อให้พอมันเข้าใจมากขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่ไปเพลินกับสิ่งนั้นไม่ไปเพลินก็คือไม่ไปยึดนะเพราะความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทานตัวความเพลินคือความยึดถ้าละความเพลินได้ก็ละความยึดได้สอดรับกันเลยและความยึดคืออะไรความยึดคือฉันทราคะถ้าละความยึดได้ก็คือละความพอใจได้นะมันก็จะพ่วงกันมาดังนั้นถ้าเราไม่เพลินสักอย่างเนี่ยมันก็จะไม่ยึดละและมันก็จะไม่ถูกผูกติดกับอารมณ์นั้นเพราะความพอใจเพราะหมายถึงเราละวางความพอใจได้นี่ก็เป็นวิธีละความพอใจละความผูกพันในธาตุต่างๆด้วยการที่ปรงให้เราเนี่ยไม่เพลิน
นะนันทิแปลว่าความเพลินปรงให้ละนันทินันทิขยาขยะขยาคือความสิ้นไปนันทิสิ้นไปนันทิหมดไปนันทิขยาราคะขโยนะขโยขยะก็คือสิ้นไปนันทิสิ้นความพอใจสิ้นนะนันทิขยาราคะขโยราคะขยานันทิขโยความพอใจสิ้นนันทิก็สิ้นเราก็มีหน้าที่ทำความเพลินให้สั้นลงแต่ตอนอยู่กับลมหายใจเพลินไหมไม่เป็นไรเพลินได้อยู่ได้ตรงนี้นะอยู่ไปก่อนอยู่กับลมหายใจไปก่อนให้เจริญงอกงามตรงนี้ไปก่อนเพื่อลดความอยากในการนำไปสู่ภพอื่นธาตุอื่นเพราะว่ามันอยากไปในที่ตั้งสี่ที่เลยอยากในวิญญาณก่อนจิตมโนวิญญาณเสร็จแล้ววิญญาณมโนโน้มไปกระทบเกิดวิญญาณการรู้แจ้งเกิดจิตเจริญงอกงามไพบูลย์นั้นในส่วนที่ตั้งเนี่ยมันจะมีสี่ที่ให้ล็อกไว้ที่เดียวจึงเรียกว่าเป็นการมีอารมณ์อันเดียวไงทีนี้เราจะรู้แล้วว่าอารมณ์อันเดียวเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมขอให้มันเป็นกุศลแล้วกันเช่นสัญญาก็ให้เป็นสัญญาที่เป็นกุศลนะเช่นอนิจจสัญญาทุกขสัญญาอาหาเรปฏิกูลสัญญาอันนี้เป็นสัญญาที่เป็นกุศลหรือสัญญาในส่วนของปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานเนี่ยอันนี้นี่คือจะไปตั้งอยู่ในสัญญาก็ได้แต่ให้เป็นสัญญาที่เป็นกุศลจึงมีเรื่องของสติปัฏฐาน4การตั้งอยู่ในฐาน4อย่างนะหรือการสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอาศัยได้ทั้งนั้นเป็นบาดฐานในการที่จะให้เห็นการเกิดการดับให้เห็นสัจจะความจริงนั่นเองดังนั้นขอให้มีอารมณ์อันเดียวแค่นั้นเองแต่ทีนี้เวลาไปอยู่กับธาตุอื่นเนี่ยจิตมโนวิญญาณอยู่ตรงไหนตรงนั้นเกิดไม่อยู่ตรงไหนตรงนั้นดับดังนั้นถ้าปล่อยให้มันไม่อยู่ในกายนานๆกายก็จะแตกทำลายได้ง่ายมนุษย์จะเบียดเบียนอาพาธจะมากเพราะไม่มีวิญญาณไม่มีจิตใจคลองนามรูปที่ไม่มีวิญญาณคลองหรือมีวิญญาณไม่มีวิญญาณมาตั้งอาศัยนามรูปก็จะปรุงตัวต่อไม่ได้จะแตกสลายดังนั้นถ้าเราปล่อยให้เราเนี่ยคิดเยอะไม่ค่อยกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะเตรียมตัวรับอาพาธได้เลยร่างกายจะอาพาธมากป่วยบ่อยนะเพราะไม่มีจิตมโนวิญญาณมารักษาพระองค์ก็เปรียบเหมือนตัวเรือนที่มุงหลังคาไม่ดีหรือเปรียบเหมือนก้อนหินที่โยนลงไปในกองดินเปียกก้อนหินใหญ่จะได้ช่องในกองดินเปียกนี่คือการไม่ตั้งจิตไว้ในกายคตาสติให้กายมีเข้าไว้มีอะไรมีวิญญาณมาตั้งนะการมีสติสัมปชัญญะเนี่ยคือการเอาวิญญาณเนี่ยมาตั้งที่กายเข้าไว้นั่งรู้ว่านั่งนะเดินรู้ว่าเดินยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนเหยียดแขนคู่แขนการก้าวไปกายนี้จะทำอิริบทใดๆเนี่ยให้รู้เฉยๆนะรู้ไม่ได้คิดถ้าคิดปุ๊บนี่ไปละไปอยู่ในสัญญาสังขารละแล้วถ้าไปสุขทุกข์พอใจไม่พอใจไปอยู่นะเวทนาละเราก็ต้องสังเกตนะรู้อะไรในใจขึ้นมานั่นน่ะมโนสัมผัสเนี่ยมนะบวกกับธรรมังก็ต้องเอากลับมาที่กายเอากลับมาที่กายเรื่อยๆดังนั้นถ้าเราเจริญอานาปานสติเจริญกายคตาสติเรื่อยๆเนี่ยอาพาธน้อยอายุยืนเป็นอัตโนมัติมาเลย
อันเนี้ยคือเหตุผลที่ทำไมพระศาสดาให้ตั้งจิตไว้ในกาย และสาวกถามเนี่ยสาวกเขาจับกลุ่มคุยกันว่าทำไมพระศาสดาของเรามีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากแล้วพระศาสดาเดินผ่านมาพอดีก็บอกเธอคุยอะไรค้างกันอยู่ก็เลยบอกคุยกันเรื่องนี้ว่าทำไมพระเจ้าเนี่ยเก่งจังนะรู้อดีตรู้อนาคตอดีตพระเจ้าองค์ไหนมีอัครสาวกรูปไหนชื่ออะไรอนาคตจะมีพระเจ้าองค์ไหนมาเกิดในยุคไหนอัครสาวกชื่ออะไรนะรู้ล่วงหน้าแม้แต่ว่ามารดาบิดาจะตั้งชื่อลูกอะไรเนาะอัครสาวกนี้จะชื่อนี้เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาของพระเจ้าองค์นี้นะพระเจ้าก็บอกอยากทราบไหมว่าทำไมตถาคตถึงมีฤทธิ์อานุภาพมากขนาดนั้นภิกขุก็ขอให้พระองค์ทรงตอบพระองค์บอกว่าพระองค์ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติโอ้โหพื้นฐานมากเลยเห็นไหมตั้งจิตไว้ในกายแค่นั้นเองดังนั้นการตั้งจิตไว้ในกายเนี่ยมันเกิดประโยชน์อะไรหลายอย่างไปจนถึงที่พระเจ้าบอกจะแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก เราจะเข้าใจทุกเรื่องในโลกธาตุเพราะนั้นคือเรากำลังเห็นการทำงานของระบบของธรรมชาติไงเราผู้เป็นสัตตานังเนี่ยเหมือนเป็นอสังคตาธาตุแต่ยังไม่มีวิชาที่บริบูรณ์มันก็จะเห็นการทำงานของสังคตาธาตุธาตุที่มันถูกปรุงแต่งได้นั่นน่ะมันก็จะฉลาดในธาตุนี้ไงจะฉลาดในวาระจิตรู้อาการจิตมันจะเป็นยังไงเกิดดับยังไงโน้มไปยังไงโน้มไปเพราะอะไรเพราะกุศลมูลอกุศลมูลและจะแก้ไขได้ยังไงมันจะรู้หมดแล้วก็พอฉลาดในวาระจิตของตนก็จะฉลาดในวาระจิตของผู้อื่นเหมือนกันเมื่อเราเห็นความเป็นอนัตตาแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องได้ต่อไปอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันแม้ในคำแต่งใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้พูดถึงตรงนี้คือคำว่าอะไรคำว่าเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราโยมคีย์คำนี้เข้าไปนะจะไม่มีปรากฏในอภิธรรม12เล่มนะในคำแต่งใหม่ไม่มีเราเลยย้อนไปดูแต่ก่อนเนี่ยการสอนจะสอนสุดแค่อนัตตาแล้วก็ไปต่อไม่ได้ละนะเพราะพระสูตรที่จะเชื่อมโยงตรงนี้คือพระสูตรเรื่องกิ่งไม้ที่คนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาเนี่ยจะเป็นประเด็นที่ทำให้เชื่อมโยงว่าจบจากอนัตตาแล้วต้องยังไงต่อพระศาสดาก็เลยต้องหาอุปมามาเพื่อให้มันมีภาพที่ต่อเนื่องมาว่าอยู่ๆจะนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยมันมาได้ยังไงอยู่ๆมันโผล่มาได้ยังไงคำนี้ก็เลยต้องเชื่อมจากอนัตตาด้วยการยกอุปมาพอคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาก็เลยบอกแล้วเธอเห็นไหมเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกเหมือนถูกลากเอาไปเผาไหมเนี่ยนะเจ็บปวดไหมเหมือนลากเราไปบนพื้นดินแล้วก็เอาเราไปเผาไม่รู้สึกเพราะอะไรล่ะเนี่ยถามง่ายๆอย่างเงี้ยสาวกก็บอกว่าเพราะความรู้สึกว่าตัวตนของตนเนี่ยความเป็นตัวเราของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในกิ่งไม้ไงความรู้สึกเป็นตัวเราของเรามันอยู่ตรงนี้ที่กำลังมองสิ่งนั้นที่กำลังถูกลากไปเผาก็เท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่ากิ่งไม้มันมีตัวขึ้นมามันมีตัวเป็นกิ่งไม้นะตัวตนของมันแล้วตัวตนของมันเนี่ยถูกลากไปเอาไปเผาเหลือขี้เถ้าหมดนั่นคือกิ่งไม้มันเป็นอนัตตาตัวมันมีชั่วคราวแล้วหายไปแต่มีคนเห็นมันผู้เห็นกับสิ่งที่ถูกเห็นเป็นคนละตัวกันเห็นไหม
เท่ากับว่าพระเจ้ากำลังให้ดูว่าถ้ามีใครเนี่ยที่เห็นสิ่งใดเป็นอนัตตาเขาจะต้องรู้ว่าสิ่งที่มันกำลังเป็นอนัตตาเนี่ยกับเขาผู้ที่กำลังเห็นมันเนี่ยต้องเป็นคนละตัวกันอันนี้เป็นพระสูตรที่เป็นตัวเชื่อมไงไม่งั้นอนัตตากับเนตังมะมะเนโสสมินะเมโสตาเนี่ยมันจะมากันยังไงเนาะ อยู่ๆก็บอกนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราเนี่ยแล้วมันก็จะนึกไม่ออกไงเชื่อมเรื่องของอนัตตาไม่ออกพอมีอุปมานี้มาเชื่อมเนี่ยเข้าใจเลยเพราะว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่เราไม่ได้ดับไปตามมันเราเป็นผู้เห็นความเกิดขึ้นความแปรเปลี่ยนความหมดไปของมันแล้วทีนี้ก็น้อมเข้ามาสิโอปัญญิโกน้อมเข้ามาในตนน่ะเราเคยมีสุขเราเคยมีทุกข์เคยมีความคิดเคยมีสุขแล้วสุขอยู่ทั้งวันไหมไม่เมื่อไม่ทั้งวันแสดงว่ามีดับแสดงว่าสุขก็มีขึ้นตั้งอยู่หายไปก็แสดงว่าสุขก็เป็นหลักการเดียวกันกับกิ่งไม้งั้นสุขก็ไม่ใช่เราเพราะเราเห็นมันอยู่ใช่ไหมความคิดขึ้นมาสักพักหนึ่งตั้งอยู่สักพักแล้วความคิดหมดไปมาอยู่กับลมความคิดก็มีขึ้นตั้งอยู่หายไปความคิดก็เป็นอนัตตางั้นความคิดก็ไม่ใช่เราแสดงว่าเราเนี่ยกำลังเป็นผู้เห็นความคิดอยู่ว่ามันมีขึ้นตั้งอยู่หายไปเอาไปจับได้ทุกเรื่องเลยเอาไปจับทุกอาการของความรู้ที่มีขึ้นดังนั้นเวลานั่งสมาธิเราจะได้ความสงบแบบใดก็ตามหรือเราไม่รู้ว่านี่คือสมาธิหรือมันคืออะไรเป็นอะไรจะเป็นอะไรก็ไม่มีปัญหามันแปรเปลี่ยนไหมมันจางคลายมันดับไหมเอาหลักการนี้เข้าไปจับถ้ายังดูไม่ออกดูไม่ออกก็เฝ้าดูมันพระศาสดาจึงบอกว่าอะไรให้เธอเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีเวลาจิตตั้งมั่นเธอก็เข้าไปดูสิเข้าไปเพ่งเฉพาะเข้าไปเฝ้าดูสิดูมันดีๆนะว่ามันเปลี่ยนหรือเปล่าถ้าเห็นมันเปลี่ยนปุ๊บอันเนี้ยไม่ใช่ของแท้นี่เป็นวิธีตรวจสอบสิ่งที่เราได้มาหรือสิ่งที่เราเข้าถึงสิ่งนั้นอาจจะของจริงของปลอมก็ได้ถ้าของจริงต้องไม่แปรเปลี่ยนถ้าของปลอมต้องแปรเปลี่ยนซึ่งพระศาสดายืนยันถึงความแปรเปลี่ยนไปจนกระทั่งเนวสัญญานาสัญญายตนะสูงสุดของสมาธิในระดับผืนนาปราณีตนะละเอียดสุดปราณีตสุดก็ยังมีขันธ์ทั้งสี่เกิดดับทำงานอยู่และสูงไปกว่านั้นคือสัญญาเวทยิตนิโรธไปอยู่ที่จิตมโนวิญญาณแล้วก็ยังมีความแปรปรวนไปได้ความดับไปได้ผู้เดินมรรคตรงนี้ก็จะเข้าใจทั้งผืนนาทั้งผู้ที่เข้าไปรู้ผืนนาว่าไม่ใช่เราทั้งหมดเลยอันนั้นล่ะจะเป็นเหตุให้เขาเนี่ยหลุดพ้นได้ความเป็นอรหัตผลขึ้นมานะดังนั้นความไม่เที่ยงความแปรปรวนความจางคลายความดับเนี่ยความไม่ใช่ตัวตนจริงเนี่ยเอามาจับกับทุกเรื่องแล้วเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นสภาพธรรมใดๆก็ตามเนี่ยมันตกอยู่ในสภาพแบบนี้หมดเลยแต่เมื่อเราเห็นชัดครบทั้งขันธ์ห้าก็เท่ากับหมดแล้วเพราะพระศาสดานำล่องมาก่อนแล้วก็บอกว่ามีแค่ขันธ์ห้าแค่นั้นนะถ้าเธอเห็นครบขันธ์ห้าเนี่ยจบละนะจบกระบวนการแล้วไม่มีอะไรต้องทำต่อแม้แต่เราเห็นนามรูปนะเกิดดับนะจริงๆแค่นี้ก็ไม่มีอะไรต้องทำต่อแล้วนะที่พระศาสดาบอกว่าเนี่ยถ้าเธอกำหนดรู้การเกิดดับของนามรูปได้เนี่ยไม่มีสิ่งใดที่อริยสาวกผู้นั้น
จะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ไม่ต้องแล้วทำแค่นี้พอเพราะอย่างน้อยเราวางนามรูปได้ผืนนาได้นั่นคืออะไรอันตราปรินิพพายีแล้วนะยังไงกายแตกทำลายก็ปรินิพพานแน่นอนแต่อยากจะทำต่อก็ได้ถ้าทำต่อนี้ก็คืออาสวะส่วนที่เหลือในส่วนจิตมโนวิญญาณก็ให้เห็นจิตมโนวิญญาณเกิดดับปล่อยวางก็ได้การหลุดพ้นเร็วขึ้นอันนี้แหละคือประโยชน์ของอนัตตาและก็เหตุปัจจัยของความเป็นอนัตตานะแล้วก็พอรู้เรื่องอนัตตาแล้วก็ต้องก้าวเข้าไปถึงปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะคือเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสอัตตาเนตังมะมะแปลว่านั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสสมิแปลว่านั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรามันใกล้ๆกันนะนะเมโสอัตตากับอนัตตาโคนละอันกันเลยนะโคนละอันกันนะเมโสอัตตาเพราะเห็นอนัตตาจึงได้ความเข้าใจเนตังมะมะเนโสมัสสมิแล้วก็นะเมโสอัตตาต้องมีอนัตตามาก่อนเมื่อวานก็มีคณะทหารเข้ามาขอฟังธรรมก็สถาบันเดิมสถาบันวิชาการป้องกันประเทศเลยนะแล้วก็ผบ.หน่วยเขาก็มาพาลูกน้องเข้ามาเขาก็บอกว่าเขาใกล้เกษียณแล้วเขาจะยังประโยชน์ตนบ้างแล้ว แล้วก็พาลูกน้องมาแล้วเขาก็บอกสื่อทางวัดดีนะแบบเขาก็มาขอให้เจ้าที่ของเราเนี่ยไปบอกสอนเขาบ้าง นะแนะนำเขาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็แลกเปลี่ยนกันนะเขาก็คงมีองค์ความรู้มากมายอยู่แล้วล่ะแล้วก็คงจะเห็นในมุมบางอย่างที่เป็นเรื่องที่ดีก็ถ่ายทอดบอกกันไปนะแบ่งปันกันนะเดี๋ยวนี้การสื่อสารก็เป็นเรื่องสำคัญซึ่งมันก็มีความสำคัญมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้วล่ะพระเจ้าถึงสอนเรื่องการสื่อสารไงการสื่อสารใดๆเนี่ยส่งออกไปแล้วเนี่ยอกุศลเจริญกุศลเสื่อมห้ามสื่อออกไปนะแต่ถ้าสื่อออกไปแล้วกุศลเจริญอกุศลเสื่อมอันนี้ให้สื่อออกไปได้นะดังนั้นการสื่อสารอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องมีหลักการพวกนี้อยู่ด้วยจริงๆพระสูตรอย่างเงี้ยนะมันน่าจะเอาไปติดนะติดไว้ที่หนังสือพิมพ์ทุกฉบับหนังสือนิตยสารอะไรต่ออะไรเพื่อให้รู้หลักการของการสื่อสารแล้วก็อีกพระสูตรหนึ่งก็คืออย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าโอ้โหอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันเพราะพระเจ้าบอกด้วยการคิดเพียงเท่านี้ความจริงจะถูกรักษาเอาไว้ก็เราอยากรักษาไว้ซึ่งความจริงไม่ใช่เหรอสัจจานุลักษณาปารัตวาชาก็ไปถามพระศาสดาไงว่าด้วยการกระทำเพียงเท่าใดเนี่ยความจริงจะถูกรักษาเอาไว้พระองค์ก็บอกเนี่ยง่ายๆเนี่ยบรรทัดเดียวด้วยการคิดเพียงเท่านี้ว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าไม่แน่เนี่ยมีอนิจจังไว้ตลอดอย่างเงี้ยรู้มาเห็นมาได้ยินมาแล้วไม่แน่วางไว้ก่อนนะแต่ถ้าทำไปแล้วกุศลเจริญโอเคได้ก็เหมือนกับที่เรียกว่ากาลามสูตรนะไม่ให้เชื่อเพราะเรื่องนี้ไม่ให้เชื่อเพราะอันนี้ไม่ให้เชื่อเพราะนี้แล้วคนก็จะถามว่าแล้วจะให้เชื่ออะไร อะไรก็ไม่ให้เชื่อเลยสักอย่างนะพระศาสดาก็มีหลักให้ก็บอกว่าก็ถ้าเชื่อแล้วเนี่ยกุศลมันจเจริญอกุศลเสื่อมแล้วศีลห้าเนี่ยมันไม่บกพร่องนะเพราะศีลห้ามันเป็นพื้นฐานของการเบียดเบียนอันนั้นแหละทำตามความเชื่อนั้นนะเนี่ยพระเจ้าก็มีหลักคือพระสูตรเหล่านี้ต้องอ่านให้จบถ้าอ่านครึ่งกลางๆนะมันก็จะสงสัย แต่พออ่านจบนี่ก็เข้าใจเลยเพราะพระศาสดาเนี่ย
เคลียร์แบบว่ากระจ่างทุกเรื่องใครอยากปฏิบัติก็มาปฏิบัติได้นะเดินจงกรมนั่งสมาธิมาฟังธรรมอาศัยสถานที่อย่างน้อยเราจัดระเบียบชีวิตเรานิดหนึ่งว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราน่าจะมีรางวัลให้กับชีวิตบ้าง คือมีเวลาว่างนะมีเวลาว่างเดินนั่งนะแต่ไม่ใช่เดินนั่งเปล่าเป็นการทำในใจด้วยนะซึ่งกายคตาสติเสาเขื่อนเสาหลักนะคอยละนันทิความเพลินคอยประพฤติปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระศาสดาอย่างที่พวกเรามาอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์อาจารย์ว่ามันดีมากเลยนะชีวิตอาจารย์แต่ก่อนก็ไม่มีอย่างนี้เหมือนกันก่อนบวชเนี่ยยังไม่เคยมาวัดเป็นประจำอย่างนี้เลยเนี่ยนะถือว่าพวกเราเนี่ยได้กำไรมากเหตุปัจจัยดีอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นรางวัลของชีวิตซึ่งพระศาสดาจะเรียกว่าเป็นการได้ลาภนะลาภานุตตริยะได้ลาภการได้รู้จักคำสอนของพระองค์ซึ่งมันก็จริงๆนะบางทีเรามองไม่ออกในเรื่องขององค์ความรู้ว่ามันคือลาภนะองค์ความรู้เนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนี่องค์ความรู้ถ้าพูดถึงองค์ความรู้มันก็มีทั้งทางโลกทางธรรมมันมีหลายเรื่องหลายอย่างนะพระศาสดาก็ต้องแยกแยะองค์ความรู้อีกว่าองค์ความรู้ใดที่ประเสริฐสุดอริยสัจสี่นะรู้อะไรก็ไม่ประเสริฐเท่ารู้เรื่องนี้นี่คือการแยกแยะประเด็นแม้แต่เรื่องขององค์ความรู้อย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นก็อ้างกันได้หมดนะอุ้ยอันนี้ก็น่ารู้นี่ก็น่ารู้ไปหมดเลยแต่ประเสริฐไหมไม่ประเสริฐนะไม่ประเสริฐเพราะอะไรเพราะมันเอาไปช่วยเราตอนแก่เจ็บตายไม่ได้ไงนะหลักมันแค่นั้นแหละแต่นั้นอะไรก็ตามที่มันเอามาช่วยเราตอนตายได้เนี่ยอันนั้นน่ะคว้าไว้เลยคว้าไว้ก่อนนะองค์ความรู้นี้ถือว่าสุดยอดนี่คือการแยกแยะคำว่าประเสริฐหรือคำว่าประเสริฐก็คือคำว่าอริยะนะเนี่ยเราจะเห็นว่าคำต่างๆเนี่ยที่เรานั่นมันคือคำพื้นๆเลยนะบางทีนะโอ้พระอริยะประเสริฐมันยังไงเนาะเหาะเหินเดินอากาศได้เปล่าหรืออะไรนะมันก็ปรุงแต่งไปอย่างนั้นนะแต่จริงโอ้ไม่ใช่นะมีองค์ความรู้อะไรความรู้เรื่องอริยสัจการเกิดการดับสัจจะความจริงของโลกโอ้มันพื้นมากเลยแต่มันพื้นมากจนเราไม่รู้นะจนเรามองข้ามปุถุชนทั้งหลายมองข้ามหมดเลยนะไม่มาสนใจตรงนี้ฝากเอาไว้นะสำหรับวันนี้ก็คงฝากข้อธรรมให้เราไว้เพียงเท่านี้นะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจนึ่งด้วยการฟังกระทำกิจนึ่งด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้มาประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอสร้างกุศลทำบุญก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ